สวัสดีค่ะเจอกันใน EP 3 ค่ะ EP 3 นี้นะคะครูแพนนะคะมี3คำที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากทุกท่านนะคะคำแรกเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านตั้งแต่เด็กๆนะคะคงเคยเจอคำนี้มาแล้วคือคำว่าช้างค่ะช้างเราจะมาดูกันนะคะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยคำว่าช้างพวกเราเนี่ยออกเสียงกันถูกไหมนะคะคำที่2ค่ะคือคำว่าร้านอาหารนะคะร้านอาหารถ้าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาเราก็เรียกว่าภัตตาคารนะคะภัตตาคารตัวสุดท้ายที่นำมาฝากคือคำว่าน่าสนใจค่ะเรามาดูกันนะคะว่า3คำนี้ในภาษาอังกฤษนะคะออกเสียงว่าอย่างไรเรามาดูตัวแรกกันก่อนค่ะช้างสะกด e l e p h a n t นะคะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเมื่อนึกถึงช้างจะนึกถึงร้านสะดวกซื้อ7-Eleven แล้วก็จะต้องออกเสียงตัวช้างเนี่ยให้เหมือนกับคำว่า 11นะคะใช่ไหมอย่าปฏิเสธว่าไม่ใช่นะค่ะเรามาดูกันเราจะมาแก้กันนะคะว่ามันจะใช่ 11ไหมนะคะช้างไม่ได้ออกเสียงว่า eleven นะคะเหมือน 11ที่แปลว่า11นะคะจะออกเสียงเป็น elephant elephant ตบทีด้วยนะคะ elephant elephant ไม่ใช่ elephant นะคะได้ช้างแล้วตัวต่อไปเลยค่ะตัวที่2นะคะคือคำว่าร้านอาหารร้านอาหารหรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาก็คือภัตตาคารภัตตาคารนะคะขอเขียนให้สวยๆนิดนึงโอเคภัตตาคารสะกดแบบนี้นะคะ R E S T A U R A N T ถ้าบอกว่า beginners นะคะ the beginners ทั่วไปที่ยังสะกดไม่เป็นแบบนี้ค่ะเขียนเลยว่า rest นะคะ rest ta you rent จำแบบนี้ไปเลยค่ะ rest ta you rent นะคะแต่เวลาอ่านเนี่ยเชื่อว่าเหมือนกันค่ะใน10คนนะคะจับมายืนถามว่าภัตตาคารหรือร้านอาหารเนี่ยออกเสียงว่าอะไรคะจะออกเสียงเป็น restaurant นะคะซึ่งจริงๆเจ้าของภาษาเขาไม่ได้ออกเสียงว่า restaurant นะคะเขาจะออกเสียงเป็น restaurant นะคะ restaurant หรือว่า restaurant ก็ได้ตัวนี้ตัว t หรือตัวต่อเต่าก็ได้นะคะทอทหารต่อเต่าได้หมดแต่จะไม่เป็น restaurant ฉะนั้นร้านอาหารนะคะออกเสียงว่า restaurant หรือ restaurant นะคะ restaurant ได้หมดค่ะได้ร้านอาหารแล้วนะคะตัวต่อไปค่ะน่าสนใจน่าสนใจสะกดแบบนี้นะคะ in เวลาสะกด inter ขอยืมตัว r มา inter es แล้วก็ ting นะคะเวลาเขียนเป็น inter ขอยืม r มาเป็น rest แล้วก็ติ่งแต่เวลาอ่านไม่ได้อ่านว่า interesting จะอ่านแบบนี้ค่ะ in นะคะ the จะอ่านแบบนี้ค่ะจะอ่านว่าไงดีเดี๋ยวนะแป๊บนึงครูแพนงงจะอ่านว่า interesting นะคะเป็น in t ตัว e ไม่ออกเป็น es trace แล้วก็ติ่งตัวนี้นะคะออกเสียงเป็น interesting จะไม่เป็น interesting แต่เวลาเขียนนะให้เราเขียนว่า inter ขอยืม r มาลิงก์กัน interesting แต่เวลาอ่านเป็น interesting ตัว e ไม่ต้องออกเสียงนะคะได้แล้วนะน่าสนใจ interesting ขอเพิ่มอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าอุทานนะคะ wow นะคะว้าวแบบนี้จะไม่เป็นว้าวนะคะอย่าว้าวเด็ดขาดนะเพราะอะไรเรามาเทียบเสียงกันค่ะถ้าเปลี่ยน w นะคะให้เป็นตัว c ออกเสียงว่าอะไรคะ cow ใช่ไหมคะ cow ที่แปลว่าวัวถ้าเปลี่ยนตัว c ให้เป็นตัว n now ก็เป็น now ซึ่งแปลว่าตอนนี้
นะคะ ตอนนี้หรือขณะนี้ได้หมดเราไม่เคยออกเสียงว่าข้าว now ใช่ไหมคะฉะนั้นคำนี้ข่าว now ได้ก็เป็น wow ได้ค่ะ wow นะคะ wow เวลาเราเห็นอะไรที่น่าสนใจตาจะลุก wow นะคะจำคำนี้ไว้ wow หรือออกเสียงเป็นเหมือนเราเล่นว้าวอะไรค่ะ wow หรือ wow แต่จะไม่ว้าวนะคะโอเคค่ะเรามาแต่งประโยคกันเหมือนเดิมนะคะช่วยครูแพนแต่งประโยคกันด้วยนะคะ The Beginners คะจะแต่งประโยคว่าฉันเห็นช้าง1 ตัวช้าง1 ตัวนี่ขอเจาะจงนะคะว่าต้องเป็นช้างตัวนั้นนะ1 ตัวในร้านอาหารวงเล็บ1 ร้าน1 แห่งค่ะแต่ร้านอาหารนี้ไม่เจาะจงนะคะฉันเห็นช้าง1 ตัวในร้านอาหารแล้วก็อุทานว่าว้าวมันน่าสนใจค่ะแต่งกันเลยนะคะเมื่อกี้เสียงที่ครูแพนได้พาออกเสียงไปแล้วฉันก็คืออะไรคะ I เห็น see ช้าง1 ตัวเจาะจงปกติถ้าเราใช้ article เจาะจงเราจะใช้ the แต่ถ้าคำนามไหนก็ตามขึ้นต้นด้วยสระนะคะจาก the เราจะเปลี่ยนเป็น the ทันทีนะคะก็เป็น I see the elephant ตบทีในก็คือคำว่า in นะคะร้านอาหารไม่เจาะจงแล้วก็ใช้อะนะคะแล้วก็เป็นอะไรคะ restaurant I see the elephant in a restaurant อุทานว้าวมันก็คือช้างนั่นเลยค่ะ it ใช้กับ is น่าสนใจ interesting โอเคได้ละเห็นไหมคะมาออกเสียงกันก็เป็น I see the elephant in a restaurant wow it is interestingสปีดความเร็วขึ้นนิดนึงค่ะก็เป็น I see the elephant in a restaurant wow it is interesting อีกรอบหนึ่งค่ะ I see the elephant in a restaurant wow it is interesting เห็นไหมคะได้แล้วเนาะใน EP นี้นะคะมี3 คำที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าเป็น elephant นะคะไม่เป็น elephant นะคะอย่าไปนึกถึงร้านสะดวกซื้อเป็น elephant แล้วก็ไม่เป็น restaurant แต่เป็น restaurant แล้วก็เวลาถ้าสมมติเราเห็นอะไรที่น่าสนใจนะคะเราจะอุทานว่าว้าวตาลุกว้าวอย่าว้าวนะคะว้าวแล้วก็พูดไปเลยค่ะ interesting นะคะอย่างเช่นสมมติเราเห็นอะไรที่แบบอุ๊ยมันสวยว้าว interesting ว้าว interesting พูดให้มันชินปากนะคะอย่าไปว้าวค่ะ EP นี้ก็เหมือนเดิมค่ะสั้นๆได้ใจความนะคะเอาเฉพาะเนื้อหาแล้วก็ครูแพนจะพยายามนะคะที่จะแบบมา EP 4 EP 5 ให้มัน continue ต่อเนื่องกันนะคะหวังว่าทุกท่านนะคะคงจะได้ประโยชน์นะคะในการทำคลิปสั้นๆที่ครูแพนนำทริคต่างๆมาฝากแล้วเราค่อยเจอกันใน EP 4 ต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะดูแลกันด้วยนะคะช่วงนี้เป็นโรคระบาดกันขอให้ทุกคนปลอดภัย be safe นะคะ take care and see you soon